แม่นป่ะรอบนี้เซียนเตี้ย ก็ งวดเมื่อกี้ก็เข้าตรงๆเลยนะครับเนาะ มัน ที่ว่าสูตรนี้ที่ว่าเขามาขอซื้อ50,000นี่ใช่ชุดนี้ไหมครับนี่ โอ้ยขันขายก็ขาดทุนทุนละ โอ้ขาดทุนยังไงครับ เกิดคันลูกคนเดียวมันก็ลูกไปเบิดทุกคนเนาะ เออ คันลูกไปเบิดเรียบร้อยแล้วปัญหามันเกิดมันซื้อบ่ได้เห็นว่าเลขอันเลขเต็ม โอ้ มันนี่เขาซื้อไปตลอดชีวิตเนาะถึงเลข ครับ เขาก็โอ้ยซื้อ 50,000ก็ไม่ขาย 50,000เขาซื้อ50ตัวหนึงน้องเงิน600กว่าบาทหนึง เออ ซื้อหมดเดียวก็ได้เงิน50,000แล้วว่าเด้อ บ้านเกิดมันเต็มทุกงวดเลยวัน เออ ถ้าว่าเต็มทุกงวดอยู่ดิ ครับ ได้ยินมาว่าอะไรนะครับ สูตร4ตัวที่สูตรอมตะเราอะนะ มัน เป็นมีการอัปเกรดแหละครับ ผม เมื่อการอัปเกรดขึ้นมา โอ้ อัปเกรดขึ้นมาบัดที่นี้ตัวอัปเกรดตัวแพงเลยบัดตัวนี้เขาเจ้าอาจจะลูกเป็นบางคนเนาะ เออ ของเก่าแต่ว่าส่วนมากสิบ่รู้ แต่อัปเกรดขึ้นมาแม่นกว่าเก่าแล้วครับ เกรดขึ้นมากับพอดปีไม่มากอัปเดตไม่เลย ทุกปีต้องอัปเดตแล้วก็แม่นกว่าเก่า แม่นกว่าเก่า นะ โอ้คัก เลยได้ออกมาแล้ว ครับ ได้ออกมาอัปเกรดออกมาแล้วเลขวิ่งก็ได้ออกมาแล้วก็ได้นี่ เดี๋ยวขอคัดลอกก่อนเนาะ ต้องคัดลอกก่อนเพราะว่าตัวนี้ ตัวอัปเกรดมันเป็นตัวนี้น้ำหนัก ครับ เอาช่วงทีมงานคัดลอกนะครับเนาะเดี๋ยวจะถามความฝันของเซียนเตี้ยเป็นไงมีฝันบ้างไหมครับ ผมช่วงคัดลอกเนี่ยครับคัดลอกกัน ได้มันได้ นะครับแล้วสองแถวนี่ละ อืม ตัวเน้นนะที่ไว้ใน3ตัวที่ตัวเน้น ครับ นี่ช่องนี่ตัวนี้ เซียนเตี้ยฝันว่ายังไงครับ ผม ช่วงรอ มัน มันดีป่ะ มันก็ไล่ขึ้นเราฟันมันก็ว่าคือกันดอก ครับ ก็ฟันว่าได้ ได้เงิน อ่า แต่ว่าจักสิเป็นได้ดอกฟันว่าได้เงินฟันว่าได้เงินเป็นฮะฟันถือจับก้อนที่แรกอ่ะ อืม ถือจับเราเอาเงินมาจนได้ ครับ เขาเอาเงินให้เข้าเจ้า เอาเงินให้เข้าเจ้าก่อนให้เข้าเจ้าเราเข้าเจ้าบ่ทอนมาให้บัดเงินไป500 อืม เข้าเจ้าบ่ทอนมาให้กันนำไปเอารถแล้วเงินเจ้าของว่าซั่นดอก ครับ กันนำไปเอาได้บานอีกมื้อนึงก็พันได้ปลา2ตัวพันอีกมือต้อง3มื้อขึ้นหลังได้ปลา2ตัว ครับ เลขมันสิว่าเป็นได้หลักปลามันจะว่าถือเลขบอกทั้งเสนา โอ้ ขันเขาตีขันเนาะอาจจะได้ปลาคิดว่าน่าสิได้เลข ถ้าฝันแบบนี้จะถูกเลขใช่ไหมครับ ผม วันนี้เงินเท่าไรก็500บ่ อืมแต่ว่าอันตัวนี้ยังบ่ทอไอ้พันได้อุ้มเด็กน้อย อืม ครับ แม่เป็นผู้อุ้มก่อนคนหนึ่งเด็กน้อย2 คนหนึ่งหัดยังได้แล้วแม่เนี่ยอุ้มลูกคนหนึ่งว่ามันลูกดอกเด็กน้อยละ ครับ คนก็เลยเดมาให้อุ้มเอา อืม เป็นนั่นไม่ว่าที่เป็นพ่อสอผมพ่อสอเกิด อันนี้ก็บ่รู้จัก เล็กน้อย ว่าคิดว่ามันสิโชคดีแล้วเขาเจ้าว่าน่าสิเป็นผู้ชายนะก็มาดูตัวเด็กหน่อย อืม คือฝัน แต่ว่าคิดว่ากันฝันจังซี่นี่ตีเป็นเลขไว้ก็คิดว่าน่าสิ ได้เลขสิเขาแล้ว เลข ถือเลข ครับ เราก็ มัก ใจ ตัวใด ว่า ละเสี้ยน งวดนี้ไม่มี3ตัวเหรอครับเซียนเตี้ย 3ตัวก็คือเลขบนนี่จัดให้มันเป็น4 นี่ ครับ เป็น3ตัวคือ143 3ตัวคือ143 นั่น 143นะครับ3ตัว 3ตัวนี่คือเลข43คือเลขมากเลยมากสื่อบนโดยเฉพาะ ไม่ เป็น ตร บ ง นโดยเฉพาะ มันมาในสูตรว่าเสี้ยนเตีย งาน 43 เป็น นี่ บน แล้วก็มันสิมีรังไอ้ซุ่มนั่นสิเป็นรังยกเว้น6 เกตเป็นบน ครับ อืม 6 เกตนี่เป็นบน แล้วก็ซุ่มนั่นเป็นรังวัด6 เกตกับ43เป็นบน กันบ 6 7 นกันล่างไปเลย แต่ 6 ว่า 7กับ43เป็นบน 143นี่คือสูตร3ตัว
มากสุดๆคือ4334เนาะ ที่334เขาก็พิจารณาเอา ตัวทุ่มว่าจ้า ในส่วนตัวนี่แยกออกมาให้เป็น43 ครับ ในส่วนตัว สูตรนี้จักปีละค่ะ สูตรนี้สูตรพัฒนามาจากของเก่า โอ้ อัปเกรดขึ้นมาให้ดีกว่าเก่า ให้ดีกว่าเก่า ของเก่าว่าสั่นเก่ามันเก่าไปมันก็ใส่ได้อยู่แต่ว่าเขา อืม อัปเกรดขึ้นมาอีกให้มันดีกว่าเก่านึง ครับ ดีกว่าของเก่าเก่านึง ดีกว่าของเก่าเก้าหนึ่ง แน่นอนครับ เฮ็ดมาจังหวัดละช่วงนี้ เฮ็ดมา อัปเกรดเนี่ย โอ้ พ่อ ต้องทดส่งสีไม่มา อืม ขอท่า เขา เอฟ ไป ซีหลายคนโทรมาเนี่ยว่าได้ทำเนาะว่าได้ลงซองลงหยัง ครับ ซุ่มเขาเจ้ามีเบื่อเขาเจ้าโทรมาเอากะเขาเจ้าได้น้ำจนเขาเจ้านะหลายคนอยู่ได้ อืม ว่าปีนี้คิดว่าสิให้พิษหน่อยที่สุดกันพิษก็ได้ คือสูตรนี้ว่าคักแล้วเนาะ ครับสูตรนี้ก็ งวดที่แล้วกับเขาที่ล่ะ36เนาะ สูตรนี้ที่ใส่ไปฮอดสิ้นปีก็ที่อัปเกรดไม่อีก อืม อัปเกรดไปเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ อัปเกรดไม่ไปเรื่อยถ้า ครั ส บ มมติว่าอัพแล้วก็มันก็อยู่คือเก่ากับแบบเก่าเลย อื สินะ ม เขาสิพัฒนาไปเรื่อยแต่ว่าต้องแม่นต้อง ครับ ให้เขามาอยู่ในหนังสือนี่ได้ ครับ ถ้าว่ามันว่าให้ลงในหนังสือนี่ต้องเอาว่าตัวเลขแต่ละตัวที่เขียนออกไปนี่ละตัวมีความหมายทุกตัว ก็คือว่าต้องมั่นใจถึงจะเขียนได้ เขียนไปพอแล้ววันนี้ถือเลข8 คู่จะออกแท้ อืม ไม่ก็ออกไม่อยู่พร้อม อืม แสดงว่าเซียนเตี้ยนี่มีความมั่นใจนะในการอัปเกรดมาแล้วนะครับ เนาะ ครับผม โอ้14วันนี้ คน ถือ ก็ ว่าโช มา ค ห ดี ลายหลาย หืม งวด โอ้ นี่ อีหลี มีงวดนี่แหละแต่ว่ามันก็หัวตะลงซองเนาะ ครับ จ้ะ มีงวดนี่หลายทั้งเอฟซีทั้งส่งซองมาทายทำ ส กั อน ง หลาย แอดมินกันหลาย บ่รู้ เที่ยว จัก มาว่าเด้ ก็มี ครับ รู้จักก็มี อืม มาเล่นบางคนก็มาเล่นน้ำบางคนก็มาทำช่อง อืม เขาเจ้าว่าพ่อโอเคอยู่ซั่น ครับ คือเซียน เจ้าว่า เตี้ สิ ย ได้ งวดที่แล้วมันเข้าดิ นะครับ งวดที่แล้วเข้า นี่เพิ่นได้ให้36เนาะ อืม มันก็เข้า คนบ่อยากซื้อ บ่แล้ว มันตัวเก่าเนาะ ค ว่าน บ่ ตั อ วย าก เก่า ซื้อ ส ครับ มีพยากซื้อง วดนี้มันซ้ำกันอยู่บ่ มี63 นี่ จะมาตัวเก่า เพราะว่ามั ละ น เซียนเตี้ย มันมาทั้งสี่เขาก็ต้องตัดบ่ได้เองเวลาก็ต้องเอาลง ครับ แต่ว่าการตัดเหรียญเขาอาจจะตัดมันออกก็ได้ ครับ อาจจะตัดบ่ออกก็ได้เขามันสิออกเอ้ยก็บ่รู้จ้ะแต่ว่ามันมีจังสี่เขาก็ต้องลงจังสี่สูตรมาจังสี่เขาต้องเฮ็ดตามสูตร มัน ตามสูตรเราเนาะ คือบางกดบางนั้นก็โอ้ยเลยว่าติดแต่ว่า อืม มันเฮ็ดได้จังซั่นก็ต้องเป็นจังซั่น อืม ตามสูตร หมดที่เดียวก็มาน้ำสูตรนี่นะมันเข่าเนาะเสียนเตียงเนาะแต่ว่าตู้มาแขนนี่คือ3-4เนาะจ้ะ งาน3-4-4-3จัดให้เป็นบน แยกบนแยกล่างให้เลยนะครับ แล้วก็ฝันถูกจับถูกตำรวจจับ ครับคือครับมันก็หลายขึ้นเนาะฟัน ครับ เขาก็เอาตาซอดเด็ดๆมาเว้า ได้ปลา2ตัวอีก ครับ มื้อหนึงก็ได้ปลาขาว2ตัว ครับ อีกมื้อหนึงก็ฝันว่านั่นคือจับฝันอีกมื้อหนึงก็มาฝันได้อุ้มเด็กน้อย อืม มื้อแรกแกสิฝันหยัง นี่จะแนวไหน มันหลายมื้อเนาะ มันใจนี่คือ3-4-3-3-4 นะ ตัวเดียวนี่ว่าจ้ะ มันใจตัวเดียวเลย4334 3ตัวนี่1-4-3นี่มันใจปะ 43มันเป็นล็อกของมัน อืม แต่ว่าคันมันมี343นะแต่ว่าตัดออก สูตรนี้บ่บอกไป บ่บอกว่าเขาเจ้าก็มาที่เขาเจ้ากลับไปองค์หนึงน่ะ ครับ เนี่ยเขาเจ้าก็มานั่งเขียนมาเบิ่งอยู่นำกันอยู่ โอ้ มาเบิ่งละ ก็บ่บอกเขา บัดนี้ก็บ่บอกสูตร บ่บอก ครับ สูตร ตอนสูตรเก่าเขาเจ้าจนดักมาเล่นน้ำเล่นบ้านน้ำเขาจะมาคุยเรื่องไว้เขาเจ้าก็เล่นคักเกือน ครับ มาจากในเมืองนี่แหละครับ อื เจ้าก็มาเล่นน้ำเลยนะ อืม ตามเส้นเตี้ยตลอดว่าจ้า บ่ผิดหวังดอกปีนี่ครับตามวัดปี มัน ก็ ใจ โ อีกว่าสุดนี่ขายข่าวซื้ออีกว่า โอ้ยขายแล้วมื้อนี้ขายไปซ่อนถึง6 ศพ
เอาเซียนเตี้ยยกให้ดูหน่อยครับผมนี่นะครับซีแคปไว้นะครับผมหรือว่าซูมดูเลยนะครับผมแนวทางของเซียนเตี้ยนะครับปีนี้จะไม่ให้หลุดเลยใช่ไหมครับผม ไปนี่นับจากตอนนี้เป็นต้นไปคิดว่าได้กำไรหลาย ขายอิหยังก็ซื้อนี่ งานงวดนี่ขายเขา โอ้ขายจักสอบเนาะเซียนเตี้ย ขายเขา6 สอบนำเลย โอ้ขอบคุณเซียนเตี้ยครับผมสำหรับแนวทาง